รถไฟกำลังมาครับนี่ครับจอดรับคนอยู่ครับก็มาช้ากว่าเรานะเรามาที่เราติดไฟแดงรถไฟครับเดี๋ยวผมให้ดูก่อนนี่ครับนี่ครับตัวทางนี้นี่ครับโอ้นักท่องเที่ยวรอถ่ายเพียบเลยครับเนี่ยนะครับถ่ายปะครับหันหน้ามาเธอนะครับรถไฟไปแล้วตุ๊บครับStelle, wo man ja gleich รถไฟกำลังวิ่งค่อยๆไปนะครับเลาะเขาไปช้าๆครับคนก็ค่อยๆรถก็ค่อยๆไปช้าๆครับไปเรื่อยๆครับขนาดดูดิแล้วรถจะมายังไงอะไรยังไงต้องบาก
ผมคิดคุณชอบมากมาก ไม่เคยดู สวย ผมชอบมาก อืมครับจะเสร็จแล้วจะสุดแล้วครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่เลาะเขารถไฟจะวิ่ง ช้ามากๆเลยครับไม่ค่อยๆไปครับเอาละครับ ขอจบแค่นี้ก่อนครับ